สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาสเก็ตบุ๊กทัวร์เล่มนี้กันนะครับเล่มนี้เนี่ยเดี๋ยววาดมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะแล้วก็ถึงเดือนสิงหาคมปีนี้นี่แหละซึ่งอันเนี้ยเป็น EP 2โอเคเดี๋ยวเราก็มาเริ่มสเก็ตบุ๊กทัวร์เล่มนี้กันว่ามีอะไรกันบ้างเนาะไปดูกันเลยโอเคเราก็จะเริ่มมาที่หน้าปกก่อนนะครับหน้าปกเราก็ได้มาจากศิลปินหลายท่านนะที่เราไปเจอมาใน River City นะฮะเปิดมาปุ๊บนะฮะอันนี้ก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนเป็นโปรเจกต์ว่าแบบเฮ้ยปีหน้าจะมีอะไรนะแต่ว่าเรื่องนี้มันจบก่อนตอนเดือนสิงหาอันนี้เนาะซึ่งเราก็ได้สติกเกอร์มาจากหลายคนเหมือนกันนะเป็นอะไรที่แบบเมมโมรี่มากๆนะฮะอันนี้ก็เป็นโค้ดประจำใจนะเดี๋ยวก็จะเปิดมาดูทุกครั้งที่เราได้สเก็ตพอเริ่มมาหน้าแรกเนี่ยเราก็ช่วงนั้นแบบวาดเราชอบวาดอะไรที่มันเป็นแอสโทรเนาะหรือว่าเป็นแบบหุ่นเหล็กอะไรเงี้ยพวกแบบว่าผสมกับแมชชีนเข้าไปเราก็เลยจะวาดแบบเล่นสลับดำขาวเทาเนาะคือว่าช่วงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเหมือนติดแนวแบบแมชชีนนิดนึงนะเราเลยชอบความซับซ้อนอย่างนี้แล้วก็เราเลือกสีอะไรเป็นที่เป็นมาร์กเกอร์อย่างสีฟ้านี่นะฮะสีไซแอนนี่อันนี้เหมือนเราจำได้ว่าไปกรุงเทพมั้งเราแบบเหมือนเราเจอรถเยอะมากเนาะเราก็เลยจะแบบว่าวาดรถเป็นเปอร์เฟกติมีรถเมล์ด้วยแล้วมีรถกำลังหงายท้องอยู่ก็ส่วนทางซ้ายอันนี้ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนสายลับอะไรเงี้ยมันนี่เกิร์ลอันนี้วาดที่ The Jam Factory ถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนนั้นคนเยอะอยู่ดิวก็คิดว่าเป็นเหมือนเป็นร้านกาแฟเงียบๆแถวๆคลองสานถ้าจำไม่ผิดนะใกล้ๆไอคอนสยามเนาะถ้าใครอยู่กรุงเทพก็น่าจะรู้จักกันแถวๆนั้นแล้วเหมือนแบบตรงนี้มันจะมีพวกร้านหนังสือตั้งอยู่อะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็มีแมวด้วยเนาะจะได้ว่ามีแมวหางกุดลายขาวดำอยู่ไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรนะไม่ได้ถามเจ้าของร้านนะแต่ว่าร้านนี้ก็เหมาะกับนั่งทำงานหรือว่านั่งจิบกาแฟหรือว่าพาไปเดทก็ได้เนาะเราหลังจากที่เราวาดสเก็ตอันนี้เสร็จแล้วก็เราก็เดินไปตรงนี้เนาะมันมีหนังสืออยู่อันนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดเหมือนว่าตอนนั้นเราเปิดบูธที่เมโทรอาร์ตแถวๆ MRT พหลโยธินทุกคนเราช่วงระหว่างเปิดบูธ7 วันนั้นเราก็ลองนั่งสเก็ตตัวละครอย่างเช่นสัตว์หมาอะไรเงี้ย สุนัขใช่ไหมแล้วก็มีห่วงโซ่นะครับหรือว่าอาจจะเล่นเทคนิคแบบเซอร์เรียลอย่างตรงนี้เนาะท่านี้เหมือนเราได้มาจากด็อกิเมนทารีเรียกว่าเป็นหนังสั้นมั้งแล้วเขาก็บอกเหมือนเป็นคำปรัชญาชีวิตว่าแบบ Hey son life is too short live your life at your best แล้วก็จะเป็นเหมือนกับว่าพ่อก็สอนลูกอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับอันนี้เราวาดเป็นสเก็ตโซเฟียภาพนี้ชื่อว่าเคมดาวเหมือนช่วงนั้นมันเป็นช่วงเดือนกุมภาเนาะวาเลนไทน์พอดีซึ่งอันนี้เราก็เหมือนเป็นภาพน้องโซเฟียกำลังแบบสะท้อนกระจกตัวเองเนาะว่าไปผ่านอะไรมาบ้างนะครับในระหว่างที่หลงทางก็เหมือนกับได้คุยกับตัวเองผ่านหน้ากระจกจงใจเย็นก็คือในเวลาผีบานของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะเราก็เลยพยายามสึกว่าแบบไอ้ดอกกุหลาบอันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับการที่ดอกกุหลาบมันอันนี้เนาะกำลังแบบเหี่ยวแล้วก็อันนี้คือกำลังผีบานคือเอาง่ายๆเป็นเหมือนเชิงปรัชญานิดนึงที่พูดถึงทุกคนมีฤดูใบไม้ผลิเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยส่วนอันนี้ก็เป็นสเก็ตนะมาที่ภาพนี้อันนี้ก็เป็นสเก็ตเหมือนกันช่วงที่ MRT พหลโยธินแล้วก็สเก็ตโซเฟียเหมือนเดิมเลยอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะแล้วก็ศึกษาการวาดเอลิเมนต์โซเฟียไปด้วยรวมถึงภาพนี้ก็เหมือนเราจะวาดเหมือนแบบว่าเป็นโซเฟียกำลังหลงทางอยู่เนาะว่าเรากำลังไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็อยู่ในเมืองเนาะเพราะว่าตอนนั้นดิวอยู่กรุงเทพแล้วแบบคนมันเยอะมากเลยทุกคนเราแบบถ้าใครเป็น introvert จะรู้สึกอึดอัดเนาะเวลาที่แบบว่าหมด energy แล้วแบบไปเดินที่คนเยอะคือมันไม่แคร์ใครเลยตอนนั้นนะอันนี้ก็ถ้าใครเป็น introvert น่าจะรู้ดีว่ามันเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นเหมือนเราว่าคาแรคเตอร์แบบเป็นตัวละครสิงโตนะฮะลองวาดแบบว่าให้มันดูโอเวอร์หน่อยๆอะไรเงี้ยก็มีซีนเรือข้างๆชอบอะไรที่แบบว่ามันมีเรือแล้วก็มีรถตรงนี้ด้วยถ้าใครสังเกตดี
ช่วงนี้ก็จะวาดเป็นเหมือนเราวาดในที่สเก็ตที่ MRT หมดเลยเนาะช่วงนั้นเราเปิดบูธ อันนี้เราก็เหมือนเราวาดตัวละครโซเฟียนะก็อันนี้เหมือนซีนที่อยู่ในห้องน้ำนะซึ่งอันนี้เป็น private โปรดการ์ดบ้างเพราะว่าเรายังไม่เคยบอกที่ไหนว่าถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ก็ถือว่าเห็นเป็นครั้งแรกเลยว่าในสเก็ตเรามีอะไรบ้างนี่อันนี้ก็คือว่าตอนที่กำลังเปิดบูธอยู่นะครับตรงข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนเขาขายพวกแบบิกอะไรเงี้ยแล้วก็มีเวิร์กช็อปให้เพลงกันแล้วก็ตั้งหน้าบูธตรงเมโทรอาร์ตเนาะแล้วก็มีป้ายแบบเขียนว่าโซเอาด้วยนะเพราะว่ามันมีสินค้าบางอันโซเอาไปหมดเลยนะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนด้วยนะครับที่อุดหนุนส่วนอันนี้ก็ อันนี้พี่แบ็กชาเนาะก็เราวาดคาแรคเตอร์เหมือนเป็นแฟนอาร์ตอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็วาดสเก็ตเล่นๆแหละมีน้องมะม่วงด้วยแล้วก็มีพี่จำมีพี่ออกโทเบอร์ใช่ไหมพี่หมูแล้วก็อันนี้น้องไข่เบบี้นะก็น่ารักดีอันนี้ก็เราลองวาดเป็นเปอร์สเปกทีฟมาเลยนะฮะเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยดูแบบคือทุกครั้งที่เราได้วาดเปอร์สเปกทีฟอะถ้าเราไม่ได้วาดนานๆมันเหมือนมันอาจจะงงๆเนาะส่วนตัวดิวก็มีแบบบางทีที่แบบว่ามุมมันดูบิดเบี้ยวๆอะไรเงี้ยซึ่งเราพยายามทำให้มันสม่ำเสมอเนาะเราก็แบบเราเลยคิดว่าแบบการวาดรูปทุกวันมันมีผลจริงๆนะทำให้เราชำนาญมากขึ้นด้วยเนาะอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเราก็จะข้ามไปอันนี้ดิวจำได้ว่าวาดที่มหาลัยนะครับอันนี้ดิววาดตอนแบบว่าช่วงนั้นเนี่ยเรากำลังอยู่ที่ร้านกาแฟใกล้ๆแป้นบาร์มันจะมีสนามบาสอยู่ตรงทางซ้ายมือของตรงนี้นะครับแต่เราไม่ได้วาดอันนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะแล้วก็มีคนมานั่งจับเข่าคุยกันข้างล่างอันนี้ก็เราก็วาดสถาปัตย์แถวมหานครนะฮะตอนนั้นเราก็วาดในตรงหอสมุดนะถ้าใครเคยไปหอสมุดศิลปากรน่าจะรู้ว่ามันมีตึกนี้อยู่เป็นตึกเหลืองๆแล้วก็มีแบบว่าตอนนั้นมันเป็นฤดูร้อนใช่ไหมมันก็มีแบบฝรั่งมาเดินแบบว่าถอดเสื้อแล้วก็เดินนะทุกคน ซึ่งตอนนั้นเราก็นั่งวาดพอดีแล้วเราก็เลยแคปอันนี้ทันส่วนทางซ้ายเนี่ยก็เป็นเบื้องหลังของภาพ Home is Everywhere ที่เราได้วาดไปบนMural Painting เนาะก็จะมีแบบละครโซเฟียแปะผนังอยู่เดี๋ยวเราจะขึ้น insert ภาพไปกันต่อมานะครับอันนี้ดูว่าตอนไปที่ปากคลองตลาดนะซอยนั้นเนี่ยแบบว่าดอกไม้เยอะมากนะถ้าใครได้ไปนี่คือดอกไม้ที่ขายเต็มทุกคนดอกไม้แบบทุกนานาชนิดเลยแล้วเราก็พยายามไปเสพบรรยากาศว่าแบบเฮ้ยที่นั่นมีอะไรบ้างเนาะส่วนอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบเราเปิดบูธที่ศิลปากรช่วงนั้นเนี่ยเพื่อนๆดิวในศิลปากรเขาก็ชวนดิวไปเปิดบูธนะซึ่งดิวก็สนใจเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็เลยลองไปเปิดในมอนะเพราะว่าเขาก็ให้คนนอกเข้าได้ซึ่งเราแบบว่าซิ่วมาแล้วแต่ว่า ตอนนั้นก็อยากแบบว่าไปเจอเพื่อนๆในมออยู่ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้อยู่ก็คิดถึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นสเก็ตแบบโซเฟียมั้งแล้วก็อันนี้ก็คือตัวตุ๊ตู่นะถ้า ตุ๊ตู่ในศิลปากรที่นครถมเนี่ยก็มันจะมีตัวนี้เยอะมากเลยถ้าใครมาทับแก้วจะรู้ว่าแบบตัวนี้มันทำไมมันแบบเยอะจังอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบลองวาดมอนสเตอร์ไปนะครับเป็นสเก็ตอันนี้ก็จะเป็นซีนเหมือนช่วงนั้นเราติดจีนมั้งเพราะว่าช่วงนั้นจะแบบเรามีงานอีเวนต์ที่เชียงใหม่อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยไหนๆก็พูดถึงจีนแล้วเราก็ลองวาดสเก็ตที่มันเป็นแบบเกี่ยวกับจีนนี่ก็จะมีแบบคนนั่งแล้วเขียนแล้วก็มีคนกระโดดกอดจูบกันนะหวานแหววเลยอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะแล้วช่วงนั้นเนี่ยดิวก็เพิ่งได้มากับนครถมมาอยู่นครถมแบบยาวๆอีกรอบหนึ่งเนาะหลังจากที่อยู่กรุงเทพประมาณ1 ปีครึ่งได้ซึ่งร้านกาแฟร้านแรกที่ดิวจำได้ว่าแบบดิวประทับใจมากๆเนาะที่ได้กลับมานครถมก็คือร้านนี้แหละเพราะว่าดิวก็เห็นมันเปิดตั้งแต่ม.ปลายแล้วมั้งก็ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วได้แล้วดิวก็เห็นมานานแล้วแต่ว่าไม่ได้เข้าสักทีเพราะว่าตรงหน้าร้านเนี่ยมันจะมีแบบประตูโค้งๆอยู่แต่อันนี้ก็คือส่วนด้านข้างในของร้านนะครับซึ่งตอนแรกดิวนึกว่าร้านเนี้ย
ดูนึกว่าตอนแรกมีเขาขายแค่ขนมปังแต่ว่าพอเข้าไปสั่งร้านครั้งแรกเนี่ยเราก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยมันมีคาเฟ่ด้วยนี่หว่าอย่างเงี้ยถ้าใครมาแวะนครถมก็มาแวะร้านนี้เลยดูแนะนำอร่อยมากมันก็เป็นสเก็ตเหมือนกันนะฮะเราก็ฉะนั้นเราก็จะวางแบบพวกคอมโพสิชันเล็กๆนะนี่แคนวาสกลมเพราะว่ามีช่วงหนึ่งเราติดวาดบนแคนวาสกลมนะเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพมามีบางภาพเนี่ยไม่ได้ลงใน IG หรือว่าในเพจนะครับผมเราก็จะมาเปิดเผยสเก็ตหมดเลยนี่อันนี้ก็เป็นวาดจีนกรุงเทพอีกแล้วนะฮะซึ่งก็มีแบบอีวาเกเลียน01ตรงนี้นะอันนั้นวาดเล่นๆเฉยๆนะแต่ว่าอันนี้เหมือนซีนเราจำได้ว่าเหมือนเราไปนั่งสตรีทเขาเรียกว่าสตรีทฟู้ดเนาะแล้วมันก็มีร้านกาแฟตั้งอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วก็มีผู้คนเดินสัญจรแบบเยอะมากเลยแถวๆเยาวราชนะทุกคนซึ่งเยาวราชนี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องคนเยอะอยู่แล้วแหละแต่เราพยายามที่จะแบบที่คนเยอะๆเพื่อเอาเผชิญหน้าความกลัวเหมือนกันนะในฐานะที่เป็น introvert อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบมันเป็น challenge อย่างหนึ่งเลยอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบซีนว่าสไนเปอร์นะก็ไม่มีอะไรมากอันนี้ดูว่าจะได้ว่าร้านกาแฟที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้ที่เอาไว้อันนี้ก็จะเป็นน้องโซเฟียนะฮะภาพทางซ้ายเนี่ยก็คือชื่อว่ามืดแปดตานะฮะก็จะเห็นว่ามันจะมีแปดตานะแล้วน้องโซเฟียกำลังถือแอปเปิลอยู่อย่างนี้ซึ่งที่เราพูดมืดแปดด้านนะเพราะว่าจริงๆการที่เรามืดแปดด้านนะด้านที่9อาจจะเป็นทางสว่างอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าสื่อว่าแบบแอปเปิลตัวนี้มันก็คือยาพิษที่บางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่ใช่แล้วก็ได้ส่วนทางขวาอันนี้ก็เป็นคอมมิชชั่นนะครับก็เราว่าให้กับคนลินมินิถ้าจะไม่ผิดนะเป็นคอมมิชชั่นที่เขาให้เราวาดเสือดำแล้วก็น้องกระต่ายน้องกระต่ายของเขาแล้วก็น้องหมาซามอยตีบนกีบอะไรอย่างนี้น่ารักตีกุ๊กกิ๊กแต่ว่าอันนี้นะครับเราก็แบบเหมือนเราวาดขำๆอะว่าแบบเวลาเราวาดสไนแล้วแบบมีสมมติมีคนมาจะในเลนส์กล้องอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นตูดกวางนะมีเซนเซอร์นิดหนึ่งก็น่ารักดีครับเป็นแปลกดีอันนี้ก็เป็นภาพว่าโซเฟียนะในวันที่แบบว่าตกอับอะไรเงี้ยก็มีแบบน้องก็แม่มากลมหัวนะครับทุกคนทางขวานี่ก็จะเป็นเหมือนกับความกลัวมันไม่มีรูปร่างนะครับคือเราคิดว่าแบบสิ่งที่เรากลัวอยู่มันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่มีเลยก็ได้เงาปะมันเหมือนเป็นไอน้ำที่พี่ขุนเขาเคยพูดถึงไว้ว่าแบบความกลัวมันเป็นเหมือนหมอกถ้าเราเอามารวมเป็นน้ำเนี่ยความมันจะเป็นแค่แบบนิดเดียวทุกคนเป็นแค่แก้วน้ำแก้วเดียวอะไรเงี้ยถ้าเราหมอกในพื้นที่บริเวณนั้นที่ชื้นๆเราก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยจริงๆความกลัวมันไม่มีรูปร่างเลยความกลัวมันเป็นเหมือนแบบสิ่งที่เราสร้างเองนะฮะเราก็เลยแบบว่าเอาหมึกดำๆเนี่ยมาถมเขาให้เข้าด้วยกันเนาะให้มันเป็นเหมือนกับการซึมเขาแบบว่าแบบจริงๆความกลัวเรามันมาจากข้างในเราที่มันสามารถแผ่ขยายไปทั่วทุกทิศทางได้นะครับอันนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดเหมือนเราลองวาดอีเวนท์ที่มันเหมือนแบบเป็นมังกรตัวสุดท้ายที่ได้ตายลงเนาะเราก็เลยแบบว่าทุกคนในอันนี้ก็จะเป็นซีนแบบ ซีนในเมืองจีนในยุคโบราณเนาะว่าแบบมังกรตัวสุดท้ายจะเป็นอะไรซึ่งเราอาจจะได้อิมโฟเรนซ์จากจีนเยอะนะเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยวันตรุษจีนเดือนกุมภาใช่ไหมแล้วก็วันเชียงใหม่ช่วงเมษาอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเราชอบสถาปัตย์จีนเหมือนกันเพราะว่าแบบหลังคาพวกอะไรเนี่ยมันโค้งๆซึ่งภาพนี้วาดไม่เสร็จหรอกเราก็ข้ามไป ช่วงนั้นเหมือนเป็นเอานิดหนึ่งนะครับแต่ว่าพอมาวาดโซเฟียแล้วเนี่ยมันก็ฟื้นฟูกำลังใจมาได้หน่อยนะอันนี้น้องโซเฟียก็กำลังร้องไห้ออกมาเป็นดวงจันทร์นะฮะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับ present is a gift นะฮะคือโดยคิดว่าแบบคำว่า present มันแปลว่าปัจจุบันใช่ไหมแต่ว่า gift ในคำว่า present ถ้าเป็นตัวคำนามมันจะแปลว่าปัจจุบันแต่ว่าถ้าเป็น verb มันจะเป็นการให้ของขวัญอะไรเงี้ยเราคิดว่าแบบเฮ้ยปัจจุบันมันคือการให้ของขวัญนี่หว่ามันคือแบบการได้อยู่กับปัจจุบันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วเพราะว่าการที่เรามองในอนาคตหรือในอดีตอะไรเงี้ยก็มันยังไม่ถึงนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับวาดคอมมิชชั่นให้กับพี่ฟ้าด้วยนะครับอันนี้เหมือนพี่ฟ้าเขาจะเป็นนักร้องอะไรเงี้ยเราก็จะวาดเป็นสเก็ตคอมมิชชั่นอันนี้ก็เป็นภาพสเก็ตนะตอนหลังก็เอาไปลงสีในโปรเครียทอีกทีนึงนะครับซึ่งเพลงที่เขาแต่งก็คือเพลงรีเวนนะทุกคนมีตามเวอร์ชันภาษาไทยแล้วก็อังกฤษเนาะแต่สุดท้ายก็เป็นภาษาไทยนี่แหละ
ก็เราไปตามเพลงเขาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหน้านะเป็นหน้าที่2เข้ากลับมาดูแล้วแบบมันรู้สึกแบบเราผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันเนาะอันนี้ก็จะพูดถึงเหมือนช่วงนั้นเราอยากลองวาดแบบคาวบอยอะไรเงี้ยอยู่ดีก็ช่วงนั้นนึกถึงโนบิตะอะไรเงี้ยที่โนบิตะเขาชอบอยากเป็นคาวบอยใช่ไหมเราก็เลยแบบว่าคนถือปืนแล้วก็มีหมวกคาวบอยแล้วก็ลองเอาแบบว่าคนกับสัตว์มาขี่อยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยแล้วให้คนขับรถ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเราวาดแถวหัวลำโพงเจริญกรุงทุกคนแล้วมันมีแถวใกล้ๆริเวอร์ซิตี้ที่เป็นหอศิลป์ใช่ไหมคือเราชอบเดินในกรุงเทพใช่ไหมเราก็แบบลองเดินขึ้นเหนือไปปรากฏว่ามันมีแบบพวกร้านขายอะไรรถยนต์เต็มเลยมีท่อ PVC พวกเหล็กเราก็เลยไปนั่งเสพนะแต่ว่ากลิ่นที่นั่นก็ เอาเรื่องอยู่นะถ้าใครไม่ชินอะไรเงี้ยว่ามันก็จะมีกลิ่นน้ำมันกลิ่นเหล็กอะไรเงี้ยของเขาด้วยซึ่งเราก็พยายาม imagine นะระหว่างเดินทางแถวเจริญกรุงนะครับช่วงนี้ก็เดือนเมษาใช่ไหมเราก็วาดเป็นซีสงกรานต์เหมือนกันนะก็มีน้องไดโนเสาร์แล้วก็มีคนมาฉีดน้ำกัน เราก็จะพยายามแบบวาดจากข้างหน้าก่อนเวลาเราวาดไม่ล่างอะไรเงี้ยเราค่อยแบบวาดไปตามพื้นหลังค่อยๆตามแบบพื้นหลังแล้วมีรถวู้อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงเปิดบูธที่ MIT รอบที่2นะครับอันนี้ก็เหมือนกันเป็นสเก็ตอันนี้ก็ลองวาดคนเป็นหัวสว่างดูบ้างนะคือเราชอบเล่นอะไรที่มันเป็นเอลิเมนต์แปลกๆทุกคนมันเหมือนเราได้เปิดประสบการณ์ตัวเองด้วยว่าแบบเฮ้ยภาพที่เราวาดเนี่ยมันผ่านอะไรมาบ้างแล้วมันอาจจะเป็นไอเดียต่อยอดให้เป็นแบบภาพใหม่ต่อนะครับก็จะมีแบบการเล่นไฟอะไรอย่างนี้ในอันนี้นะครับซึ่งลายอันเนี้ยดิวชอบใช้ในลายสักที่วาดในตัวละครภาพเข้าไปอันนี้ก็เหมือนคนสเก็ตเยอะเหมือนกันก็ไม่มีอะไรมากอันนี้ก็เหมือนเราลองคือช่วงนั้นเราติดวาดพวกรถยนต์ในพวกนี้มากเลยครับมีมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยว่าเราชอบเห็นมอเตอร์ไซค์ของอากิระในเรื่องอากิระแล้วมันรู้สึกเท่ดีอะไรเงี้ยก็มีซาเล้งด้วยแต่ว่า นั่นแหละเราลองวาดทุกหมดเนาะอันนี้ก็เป็นน้องโซเฟียนะถ้าเป็นทางซ้ายก็ลายสักที่พูดถึงเมื่อกี้ที่เป็นไฟก็คืออันนี้เองแล้วก็อันนี้จะเป็นน้องหัวใจนะฮะท่านี้ก็มันก็เชื่อมโยงกับท่าที่พูดถึงปัจจุบันคือของขวัญนี่ก็คือซีนที่เรานึกถึงตอนไปรอดอมั้งแล้วเราก็ลองวาดซีนนั้นดูแบบเขาให้ถือปืนเก่าทุกคนแล้วก็ใส่หมวกส่วนอันนี้เราก็เหมือนวาดเครื่องยนต์อีกแล้วในกรุงเทพนะว่ามันมีรถอะไรบ้างซึ่งอันนี้ก็เป็นรถตุกๆเนาะมีรถแบบว่ายุค70นะคือช่วงนั้นเราชอบเห็นรถคันนี้แล้วมันแบบว่าเขาเรียกว่ามันเอาไปประยุกต์เป็นเหมือนกีตาร์ทุกคนมันจะเป็นเหมือนกีตาร์ฟ้าๆเราก็อธิบายไม่ถูกมันเรียกว่ากีตาร์อะไรแต่ว่ามันเมื่อก่อนถือว่าเท่มากเลยนะยุค70อันนี้ก็จะเป็นซีนร้านราเมงนะทุกคนอาจจะเคยเห็นเพื่อนๆอาจจะเห็นในบางคลิปที่เราพูดถึงอันนี้เนาะแล้วก็ลงในคลิปนั้นแหละเกี่ยวกับสอนการวาดไม่ล่างมั้งถ้าจะไม่ผิดนะอันนี้ก็สเก็ตโซเฟียแล้วก็ไม่มีมากเนาะอันนี้ก็เหมือนช่วงนั้นเราว่าช่วงที่เป็นอีเวนต์มะม่วงนะครับอีเวนต์มะม่วงคืออะไรใช่ไหมมันก็คือ Mango Art Festival นี่แหละส่วนอันนี้ก็เหมือนโซเฟียเราเหมือนเราได้ข้อความจากยูนิเวิร์สซึ่งมีหลายอันที่เราไม่ได้เปิดเผยที่ไหนนะเราพูดถึงคาแรคเตอร์แล้วเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สนุกนะเหมือนซีนแบบไอรอนแมนนะช่วงนั้นดูมาเวลเรื่องหนึ่งมั้งแล้วมันมีไอรอนแมนอะไรเงี้ยไอรอนแมนแล้วก็เลยแบบเอามาต่อกับขาที่แอบแบบนิดนึงเนาะเซ็กซี่อะไรเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกับเขาเรียกว่าความเป็นจิตวิญญาณศิลปินมันปลุกเนาะก็ภาพมันทะลุออกมาอะไรเงี้ยถ้าใครวาดรูปบ่อยๆก็จะรู้ว่าแบบร้านนี้ก็เป็นผู้พิพากษานะแบบว่าเวลาเรานึกถึงผู้พิพากษาทุกคนเราชอบนึกถึงแบบคนหัวล้านๆแล้วก็ใส่แว่นแล้วก็แบบมีเขาขาวๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีค้อนมาทุบๆแบบตีพิพากษาอันนี้เราก็วาดเหมือนสเก็ตแคปซูลเวลาว่าแบบมันจะมีช่วงที่ทุกคนแบบในหนังไซไฟนะทุกคนมันก็จะมีช่วงที่คนกำลังนอนหลับอยู่อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นตรงข้างล่างเนาะในซีนนั้นมันเหมือนแบบ
มันจะเป็นช่วงแคปซูลเวลาแล้วนอนข้าม100 ปี 200 ปี 300 ปี ไปอีกดาวหนึ่งอย่างเงี้ยคนในหนังก็เลยจะแบบนอนข้ามเวลากันนะครับซึ่งบางคนก็จะแก่ลงแต่ว่าบางคนก็จะยังแบบคงวัยเดิมอยู่อันนี้ก็เป็นดิวข้างๆนะว่าถ้าไปอยู่ในที่จริงก็จะตกเรียนโอเคแล้วก็เหมือนว่าพวกพันยานพาหนะก็มีหลายอันเลยอันนี้ว่าที่อันนี้ดิวว่ากับครอบครัวมั้งตอนนั้นเหมือนรอตีน้อยอยู่ทุกคนแล้วแบบช่วงนั้นเราก็เลยแบบเราวาดอะไรนะซึ่งมันก็ไม่เสร็จแหละทุกคนเนี่ยมันก็ยังแบบค้างๆอยู่แต่ว่าดิวรู้สึกว่าแบบบางทีการที่เราวาดไม่เสร็จมันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นเสน่ห์มากเลยนะมันเหมือนเป็นวาบิซาบิอะที่แบบว่ามีความสมบูรณ์แบบในความไม่สมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยไม่ใช่วาซาบินะอันนี้ก็วาดที่ไหนก็รู้จะจำไม่ได้แต่ว่าเหมือนเราวาดเป็นซีนในเมืองกรุงเทพเหมือนกันนะกรุงเทพนี่เยอะมากพูดตรงๆนี่อันนี้ก็จะเป็นช่วงจุดเปลี่ยนนะที่ดิวจะได้ว่าเหมือนเป็นช่วงที่เราโซโล่เอ็กซิบิชันไประยะหนึ่งแล้วปรากฏว่าวันแรกมาดิวก็เริ่มป่วยไปมันเป็นอะไรที่กระทันหันมาทุกคนป่วยไปประมาณครึ่งเดือนได้แล้วเราก็กลับมารูปนี้ซึ่งภาพนี้มาก็เราพยายามสื่อความรู้สึกว่าแบบการนอนติดเตียงมันเป็นยังไงคือเราอยากวาดรูปมากเลยนะตอนนั้นแล้วเราก็แบบอยากจับปากกาแล้วมาวาดรูปแต่ทุกคนมันปวดหัวเราก็เลยแบบว่าไม่ได้วาดรูปไปช่วงหนึ่งเนาะมันอาจจะดูแบบเศร้าๆนิดหนึ่งแต่ว่าอันนี้เป็นความรู้สึกที่ดิวอยากเอ็กเพรสออกมาซึ่งมันก็เป็นจุดเริ่มต้นในหลายๆอย่างของการวาดแนวอีกแล้วนะครับเราก็แบบพยายามแทรกน้องโซเฟียเข้าไปในรูปทรงแบบซิมโบลิกพวกนี้ตัวละครพวกนี้ที่แบบตายอยู่แล้วก็มีอะไรเหมือนหน่อดอกเห็ดเราก็พยายามสื่อว่าแบบไอ้พวกนี้มันคือแบบการเติบโตของจิตวิญญาณด้วยอะไรเงี้ยด้วยความที่โซเฟียหลงทางอยู่นะถ้าเราไปตามเลยในเรื่องราวโซเฟียก็จะเป็นเหมือนเด็กผู้หญิงที่หลงทางนะแล้วน้องก็หาทางกลับบ้านอะไรอย่างงี้เราก็เลยแบบว่าความหลงในโลกภายในของน้องมันดูยิ่งใหญ่กว่าการหลงทางจริงๆซะอีกส่วนนี้ก็เหมือนเราเล่นรูปทรงสเกลเจอร์นะฮะเราก็มีแผนว่าแบบอยากลองเล่นสเกลเจอร์แบบรูปกลมๆอะไรเงี้ยตอนแรกกะจะเอาอันนี้ไปทำสติกเกอร์นะแต่ว่ารู้สึกว่าสติกเกอร์ถ้าเป็นยาวๆมันก็แปลกๆครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับว่าอยากให้มีไหมนะครับอันนี้ก็เริ่มแบบออกแนวเซเรียลแล้วครับเราก็เริ่มเล่นแบบพวกรูปทรงที่มันดูเวอร์ๆนะอย่างเช่นแบบละครตาโตๆหรือว่าแบบมีผงควันออกมาเป็นจิตวิญญาณเขาเรียกว่าเป็นเหมือนวิญญาณที่มันแบบค่อยๆระเหยออกมาคือแต่จริงวิญญาณมันมองไม่เห็นใช่ไหมแต่เราพยายามสื่อว่าแบบไอ้ความเป็นซิมโบลิกนี่แหละอันนี้คือวิญญาณที่มันระเหยออกมานี่ก็เป็นเหมือนโซเฟียกำลังแบบเป็นโหอยู่นะส่วนอันนี้ก็เป็นเหมือนกับ temptation is over นะ stuck in my mind cycling the same habit ช่วงนั้นเราพูดถึงแบบมันมีบาง habit ที่ดิวชอบทำอะไรวนซ้ำแล้วบางทีการที่เราทำวนซ้ำมันเป็นเรื่องดีนะแต่ว่าบางทีถ้าเราแบบวนซ้ำแต่ว่าไม่ค่อยพัฒนาขึ้นเลยดิวคิดว่ามันกลายเป็นผลเสียแทนมันเหมือนอีโก้ที่เราแบบว่ายิ่งมันใหญ่ขึ้นมันยิ่งควบคุมยากขึ้นในทางกลับกันถ้าดิวรู้สึกว่าแบบความมีอีโก้กับความมั่นใจมันคนละแบบกันอันนี้ในมุมมองดิวนะครับทุกคนก็อาจจะยังไม่เชื่อตอนแรกก็ได้นะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบช่วงที่น้องโซเฟียกำลังรับแกะอยู่นะก็จะมีแกะแบบเตียงเป็นเตียงนอนนะน่ารักดีก็มีจิ้งจกตัวใหญ่นอนบนข้างบนนะดิวแบบว่าเหมือนเอาเป็นตัวหลอกภาพนี้ดิวชอบมากภาพนี้เป็นเหมือนแบบว่าเวลามันเป็นเหมือนภาพลงตาทุกคนทางซ้ายอันนี้ว่าจะเป็นกวางใช่ไหมเราก็มีเวลาไหลออกมาซึ่งดิวได้ไอเดียนี้มาจากซาวาดอร์ดาลีนะแต่ว่าในซาวาดอร์ดาลีมันหมายถึงการแบบ persistent เนาะ persistent ก็คือการยืนหยัดเวลาที่รอคอยมาอย่างยาวนานอะไรเงี้ยแต่ว่าในความหมายของดิวคือว่าแบบเวลามันเป็นสิ่งที่มันเป็นภาพลงตามันเป็นมายาซึ่งคำนี้มันดิวได้โค้ดมาจากไอน์สไตน์นะนี่เราจะเขียนไว้ทางซ้ายคือดิวรู้สึกว่าเวลามันเป็นสิ่งที่คนเราคิดขึ้นเองอันนี้เหมือนว่าที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งใกล้ๆไปเขาเลยแบบมีขายพิซซ่าพาสต้าอะไรอย่างนี้ด้วยหอมๆดีอันนี้ก็เป็นสเก็ตนะไม่มีอะไรมากอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบกลางคืนในช่วงเดือนตุลาโซเฟียเราแบบมีตัวละครตัวเองผุดขึ้นมาแล้วก็แบบเถียงในหัวอะไรเงี้ยกำลังนอนในช่วงฝันร้ายอยู่เราเริ่มใส่พวกค
ของกินเข้าไปในแนวนี้แล้วนะก็จะเป็นแบบมีของกินแล้วก็มีลูกโป่งคุยคนได้คือดิวเชื่อว่าแบบทุกคนต้องเคยเล่นลูกโป่งอะตอนเด็กๆลูกโป่งมันเหมือนแบบมันอิสระของมันอะตอนเด็กๆเราจะเหมือนแบบลูกโป่งพวกนี้เวลาเราตัดออกไปมันลอยขึ้นฟ้ามันรู้สึกเหมือนมันเป็นการจากลาครั้งยิ่งใหญ่เลยอะเราก็เลยแบบอยากเอาลูกโป่งมาใส่ในนี้ด้วยเป็นความเป็นอิสระแล้วก็มีแบบปาร์ตี้ดินเนอร์ในนี้ด้วยนะมีขนมหวานมีแบบลูกตาเราอาจจะหลอนๆนิดนึงนะครับนี่เราก็เริ่มเล่นแบบพวกลูกโป่งไปด้วยภาพนี้อันนี้ก็เหมือนเราจะภาพนี้ชื่อว่า facing ก็เป็นเหมือนกันเผชิญหน้ากันระหว่างเจ้านกกับเจ้าตัวสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับซึ่งดิวรู้สึกว่าในหัวของคนเราอะมันมีตัวดีกับตัวร้ายเขาเรียกว่าเถียงกันอยู่อะซึ่งตัวไหนจะชนะเนี่ยดิวคิดว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะป้อนอาหารให้ตัวไหนเนี่ยอันนี้ก็เริ่มสเก็ตโซเฟียนะมันเดินตามเสียงหัวใจอันนี้มันจะเป็นคลิปสอนนะถ้าเราผิดเราก็วาดซีนแบบเราไปร้านกาแฟอันนี้ไปสตาร์บัคซึ่งเราก็รู้สึกว่าสตาร์บัคมันอยู่ในทุกที่ทุกทางมากทุกครั้งที่ไปในห้างถ้าใครไปกรุงเทพบ่อยๆจะเห็นว่าสตาร์บัคมันอยู่ทุกที่ทุกทางคือมันจะอยู่ตรงแบบกลางกรุงอันนี้ไม่ได้อวยสตาร์บัคนะโอเคมาต่ออันนี้ก็เป็นสเก็ตโซเฟียนะครับนี่หัวใจมีคำตอบนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนความคิดที่โซเฟียกำลังคิดมา insecure หรือว่า anxiety อย่างนี้ต่างๆบลามันก็จะเป็นสเก็ตมาเลยนะซึ่งอันนี้ภาพสเก็ตเราก็เอาไปวาดเนี่ยอะคริลิกอีกทีนึงนี่ไม่ค่อยมีแล้วมีช่วงหนึ่งเราติดดินสอมากเลยซึ่งเราก็คิดไอเดียหลายๆอย่างนะซึ่งสุดท้ายก็รู้สึกว่าไม่ได้ใช้อะคริลิกละซึ่งมันก็สนุกนะอะคริลิกมันแบบว่าเราได้คิดอะไรหลายๆอย่างในคอนเซปต์ของมันนะอย่างเช่นอันนี้ที่เป็นบ้านแล้วแบบโดนคุมขังอยู่หรือก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่การแบบมันไม่ใช่การที่เรารู้สึกเสียดายเลยเพราะว่ามันเหมือนเป็นการได้ลองมากกว่าเหมือนเราได้มาสนุกกับเรื่องหนึ่งแล้วเราก็ดื่มด่ำกับมันนะดื่มด่ำกับความสนุกตรงนั้นคือรู้สึกว่าความสุขมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ปลายทางแต่ความสุขที่แท้จริงมันอยู่ตอนระหว่างทางทุกคนอันนี้ดิวว่าที่ตอนนั้นไปชุมพรมาแล้วก็วาดเหมือนเป็นคนอยู่ในร้านสักนี่ก็วาดในร้านกาแฟแถวชุมพรดิวจำไม่ได้ว่าชื่อร้านอะไรแต่ว่าทางขวานี่จะเป็นที่ระนองคือเราเหมือนรวมวาดภาพในที่เดียวกันเลยว่าเราวาดอะไรบ้างเราจะรีบนิดนึงภาพนี้ก็เอาไปเป็นตัวอย่างในสเตนซิลนะคือตอนนั้นเหมือนเราเงาที่มันเป็นแบบเงาดำๆในพวกการ์ตูนมาร์เวลอะแล้วเขาชอบถมดำอะไรเงี้ยมันผสมกับการลงสีในดิจิตอลอีกทีหนึ่ง nobody compared to you อะไรเงี้ยคือคำว่า nobody มันแปลว่าไม่มีใครใช่ไหมแต่ว่าดิวรู้สึกว่าคำว่า nobody มันกลายเป็นคำนามมากขึ้น nobody ตรงนี้มัน compare กับตัวคนอยู่นะครับเอาง่ายๆคือเหมือนตัวตนภายในกำลังแข่งตัวเราอยู่เหมือนเรากำลังแข่งกับตัวเองเนาะส่วนอันนี้ก็เป็นเหมือนกับเหมือนความรักเรามันเป็นเหมือนการให้ทุกคนครับอันนี้ก็เป็นหน้าสุดท้ายแล้วแหละนะครับส่วนอันนี้เราก็ได้สเก็ตอันนี้ดิวไม่ได้วาดนะแต่ว่าตอนนั้นไปเจอที่มิสเตอร์ครีมนะครับเขาก็ทำแบบเป็นเหมือนอาร์ตทอยอะไรเงี้ยหมดแล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วคือเราอยากสรุปว่าแบบอันนี้เป็นแบบเหมือนคลิปข้อแนะนำสำหรับคนที่เพิ่งวาดสเก็ตบุ๊กอะไรเงี้ยว่าแบบถ้าเราไม่รู้วาดอะไรวาดไปเถอะเดี๋ยวเราก็จะรู้เองว่าเราชอบวาดอะไรแบบว่าบางทีมันล้มเหลวบ้างได้เรียนรู้บ้างได้ผสมผสานเทคนิคสไตล์ต่างๆมาทดลองอะไรเงี้ยในเรื่องนี้ก็มีประมาณเท่านี้แหละครับโอเคครับดิวก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับบางคนได้เนาะที่กำลังอยากวาดรูปแนวสเก็ตอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นแนวแบบอย่างอื่นเนาะเพราะว่าดิวคิดว่าสเก็ตมันเป็นเหมือนมันเป็นแหล่งรวมสิ่งที่เราไปรีเสิร์ชมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็เอามาประกอบในเรื่องนี้เนาะดิวคิดว่าแบบมันทำให้เราเข้าใจตัวตนมากขึ้นทุกครั้งที่ทุกเล่มที่เราผ่านไปซึ่งการนี้ก็เป็นครั้งที่2ใน YouTube แล้วที่เรามาพูดถึงทัวร์ในภาพวาดนะก็ลองไปดูคลิปเก่าได้นะครับก็จะเป็นสเก็ตบุ๊กทัวร์นะครับสำหรับใครที่อยากหาไอเดียเพิ่มเดี๋ยวเราจะแปะตัวไอไว้ตรงบนขวามือตรงนี้เลยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปแล้วบ๊ายบาย